Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Wa ma taufiqi illa billahi alaihi tawakkaltu wa ilaihi anib. Nah, wa ilaihi dan tiada kuasaku. Nah, daksan musannif. Nah, keบอกว่าเคนี่ไม่มีความสามารถmelainkanยกเว้นผู้ที่มีความสามารถนั้น dengan Allah นะด้วยกับข้อความช่วยเหลือคุณอัลลอฮฺตะอาลา atasnya บนมันnah Arailah berserahku nah atasnya atas Allah nih berserahku nah ku ได้ทำการมอบหมายdan kepadanya kepada Allah kembali aku lekกับ Allah Taala นั่นแหละนะอานีบนนะเป็นที่ลบนะwa hadza au in ปานนั้นมั้ยsyuru'iyya awanun wa hadza awanun na syuru'i fil maqsudi musta'inan awanun bifadlin karimin wahabi. Dan inilah nah ketika masuk aku kepada maksud nah lek ni lek ในขณะที่nah ku nah masuk aku nahที่กูได้เข้า kepada maksudไปยังสิ่งที่เจตนาhan keadaannya ในสภาพที่มีมันnah maksud การเจตนาของกูนี่ minta tolong dengan ingkaraha Tuhan nah ด้วยกับการขอความช่วยเหลือnah ความเมตตาจากอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺนั่นแหละnah สิฟาตyang amat murah ผู้ที่nahรักเลือประการเนี่ยlagi amat memberi kurnia อีกทางอัลลอฮฺตะอาลานี่เป็นผู้ที่ทรงโปรยปลายเป็นผู้ที่ให้อย่างล้นเหลือ kepada segala hamba-Nya nah ไปยังเบาของแกอามีนnah muqaddimatul qalan allamatu asy-syaikhu Ahmadu banu Muadil as-Suhaimi ini suatu muqaddimah nah นี่หนึ่งคำนำ telah berkata ได้กล่าว allamah ผู้ที่อาลิมเลือ Syekh Ahmad bin Muhammad as-Suhaimi nah pada syarah nah huda nah benar Subuddin kan hudud wala buddha nah Syekh Ahmad ni kata wala buddha liman aradal khaw do fi ilmi alal wajhi illa nah kama mana wajhil akmali nah wajhil akmali ay ya'rifal mubadil asyarati dan dapat
dan tak dapat tiada. Mana ni nah? Mungkin mana wah? Dan tak dapat tiada lek mai kreu. Mai kreu yakni mesti nah lek campin bagi orang yang berkehendak. Nah, haiกับผู้ที่ประสงค์ให้กับผู้ที่ต้องการมาสุbicara ilmu นาที่จะเข้าใจที่จะทำการศึกษาวิชา nah atas jalan yakni ilmu usuluddin nah atas jalan yang sempurna บนแนวทางที่ถูกต้องนะ bahwa diketahui dahulunya dengan manคนนั้นนะ nah diketahuikan diaนะ dengan manคนนั้นนะมันจะต้องรู้ dahulu ก่อน akan mubadi yang 10 nah กับ mubadi นี่เขาเรียกอะไรล่ะขั้นแรก nah yang 10 ทั้ง 10 พื้นฐานทั้ง 10 พื้นฐานทั้ง 10หมายถึงว่าพื้นละพื้นฐานคำว่าขั้นแรก nah ขั้นพื้นฐานคือต้องรู้ขอบเขตของวิชา nah ขอบเขตของมันวิชานี้วิชาอุซูลุดดีนนี่มันมีขอบเขตมันมีมาตรฐานอยู่10ข้ออะไรล่ะอายุอริฟาเรียกเดียวนี้นะฮัดดูฮูวะมาดูอูฮูวะวาดิอูฮูวัสมุฮูวะกอยะตุฮูวะฮุกมุฮูวะมักซูดูฮูวัสติมดาดูฮูวะฟาอิดะตุฮูวะนิสบะตุnah enak yaอะไรล่ะที่ต้องรู้นะพื้นฐานของมันนะหน้าขอบข่ายของมันนะ1ตันโดโยหน้าขอบเขตหัดดูนะแปลตันโดนี่แปลมาจากหัดขอบเขตของมัน dan tepat hantatnya และที่ตั้งของมันที่ของวิชาอุซูลุดดีน dan yang menghantatkan dia nah และอะไรล่ะ menghantatkan dia ผู้ที่วางกับมัน dan namanya และชื่อของมัน dan kesudahannya และบทสรุปของภาพไปจุเล็กนะnah dan hukmuhu นะและก็หุกุมของมัน dan maqsuduhu นะและก็มักซูดของมันเจตจำนงเจตนาของมัน dan tempat ambilnya และที่เอาของมันที่เขาขัดออกมานะเอามาจากไหนล่ะวิชาอุซูลุดดีน dan faidahnya และผลประโยชน์ของมัน dan nisbahnya นะnisbah คือการพาดพิงเนื้อหาของมัน nisbah นี่ก็เรียกว่าชาติของมันnasab nah inilah ทั้งหมดนี่แหละdinamakan mubadi นะเขาเรียกว่า mubadi นะเขาเรียกว่ากฎเกณฑ์ขั้นพื้นฐาน yang 10 perkara ทั้ง10ประการต้องรู้ก่อนนะต้องรู้ขอบเขตขั้นพื้นฐานก่อนเราที่เรียนอุซูลุดดีนเราต้องรู้ว่าอุซูลุดดีนเขตขอบข่ายของมันพื้นฐาน10ข้อนี่มีอะไรมั่งนะมาก็ฮัดอินมูอุซูลุดดีนนะนี่เขาจะอธิบายเลยมาก็นี้นะมาก็ตัฟซีรนะตัฟซีรจะอธิบายเลย ini yang maksud kita padanya nah ขอบเขตของวิชาอุซูลุดดีนนี่ yang dimaksud kita nah ที่เราต้องการ kepadanya kepada ilmu usuluddin adalah an ilmu วิชาอุซูลุดดีนนี่ nah หัดของมันนะ an ilmu bin aqaidid niyati nasyiati anid dilalatin yaqiniyati นั่นคือขอบเขตของมันวิชาอุซูลุดดีนก็คือยาอิตูอินมูวิชาหนึ่งนาที่ว่าด้วยเรื่องอะไรล่ะดีงันบีเบราโปอาโกเอที่ว่าด้วยเรื่องบรรดาหลักการยึดมันอย่างบางโซอุกามนะที่เป็นเรื่องของศาสนาเป็นหลักการยึดมันของศาสนาอย่างตรเบตที่ลูกขัดออกมาnah daripada beberapa dalil yang yakin จากบรรดาหลักฐานที่ยากินไม่มีหลักฐานซนนะเขาเรียกเข้าใจนะ
หลักฐานที่ยากินนะไม่มีหลักฐานส้นก็คือดาลีลุนนักลีเอามาจากกุรอานและก็หะดีษdan maudu'nya leเรื่องของมันถีของมันyaitu zat Allah Ta'ala เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง zat ของ Allah Usuluddin dan zat segala anbiya-nya leก็เรียนเรื่อง zat ของบรรดานาบีyang kita bicarakan itu ที่เราได้ทำการ bicarakan จัดแจงทำความเข้าใจกับมัน zat Allah dan zat segala rasul daripada sekira-kira yang kita bicarakan daripada yang wajib baginya daripada sekira-kira จากสิ่งที่เราคิดแล้วyang kita ที่เรา bicara เราจะต้องจัดการจัดแจงทำความเข้าใจdaripada barang yang wajib baginya จากเรื่องอะไรมั่งที่เราต้องทำความเข้าใจจากสิ่งที่วาญิบ baginya bagi Allah และ Rasul dan yang mustahil ที่ mustahil กับ Allah และ Rasul dan yang harus และสิ่งที่ harus สำหรับ Allah และ Rasul นั่นคือ bicara สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจต้องแจกแจงรายละเอียด dan wada'nya yakni pertama-tama lurung yang menghantarkan dia ผู้ที่รวบรวมผู้ที่อะไรวะผู้ที่รวบรวมกับมันmenghantarkan dia ผู้ที่ได้ทำการรวบรวมกับมัน yaitu แรกๆเลยที่ได้ทำการรวบรวมกับวิชาอุซูลุดดีนนี่ yaitu คนที่รวบรวมนั้น Abul Hasan Al-Asy'ari dan adalah cetera ni area yang kelewat kulit belakang daripada orang awal mazhab cetera-nya คนที่อยู่คนโบที่จีตังมัซฮับadalah belakang daripada orang yang tua mazhab มันต้องอยู่ก่อนเลยadalah Abu Hashim An-Jabba'i Abu Hashim An-Jabba'i นี่แกเป็นใครแล้วguru Abu Hasan An-Asy'ari เพราะว่ามัซฮับนี้ถูกตั้งตอนสมัยของ Abu Hasan An-Asy'ari แต่ว่า Abu Hashim นี่แกอยู่ก่อนเขาจิตั้งมัซฮับเกี่ยวกับเรื่องของการอากีดะห์แกอยู่ก่อนนั้นlagi bapak apa ini tiri suami ibunya เป็นป้าเลี้ยงของแกอีกทาง Abu Hashim An-Jabba'i นี่แกนี่เป็นพ่อเลี้ยงเขียนไว้มั้งมาเขียนไว้เร็วๆเพื่ออ่านรอบหลังเราไม่ต้องเท่านั้นนะพี่น้องเรียนแกนี่เป็นพ่อเลี้ยงของอิหม่ามAbu Hasan An-Asy'ari maka tinggal mengikut barang yang diambil daripada ilmu Mu'tazilah 40 tahun ซึ่งAbu Hashim An-Jabba'i ni kruของ Abu Hasan An-Asy'ari ni tinggal mengikut แกนี่ได้ดำเนินตามbarang yang diambil daripada ilmu Mu'tazilah wisha Usuluddin ของกลุ่ม Mu'tazilah 40 tahun อยู่40 ปีtinggal tinggal นั้นมันแปลว่าทิ้งเลยkemudian
นี่ไม่ใช่แกนี่น่าทำตามอินมูอุสุลุดดีนยึดถือตามมุอ์ตะซิละห์อยู่40ปีkemudianหลังจากนั้นหลังจากที่แกตามมุอ์ตะซิละห์อยู่40ปีนะmaka dilihat ia akan Nabi pada tidurnya. No. Ke kadai fan hin Nabi 3 kali samhun. Berkata ia Nabi ni Nabi kadai put baginya hai kap ke. Pada tiap-tiap kali พูดในทุกครั้งที่แกฟันนะแกพูดว่าเพื่อละเฮอาบัลฮัสซันโอปะของฮัสซันtolong olehmu akan a'id yang diriwayatkan daripada aku baca kali Aqaid มันเขียนผิด Aqaid นะเอาเขียนเลย Aqaid เขาลิดมาเรียนแล้วหนังสือเล่มนี้เหลืองมันนำมันนะกูจีเปอาอิสิลาดอาอิดนี่aku it Nabi พูดกับอบูฮัสซันเรียกแต่เดียวนี่ว่ามึงจงช่วยเหลือกับบรรดาหลักการยึดถือหมายถึงว่ามึงจงตกแต่งมึงจงปรับปรุงกับบรรดาหลักการยึดถือที่ถูกรายงานมาจากกูนบีว่าmaka bahwasanya iyo yang sebenarnya dengan manที่จริงแล้วbakของAbi Hasan maka sumbuh Abu Hasan pada yang ketiga kali oh niต้องแสดงว่าพูดให้กับAbi Hasanเนี่ยไม่ใช่พูดให้กับปากของมันพูดให้กับอิหม่ามอบูฮัสซันเองพอหุ้นที่3พอมันฟันนี่pada yang ketigaในครั้งที่3นี่ betapa aku tinggal Abu Hasan บอกว่ากูก็ได้ทิ้ง akan mazhab yang sudah aku taswirkan masalahnya กูก็ได้ทิ้งกับแนวทางของพวกมุอ์ตะซิละห์yang sudah kuที่กูได้เสร็จแล้วตัสวีดกันเขาเรียกอะไรล่ะตัสวีดกันนี่ทำรูปมัสอาละไม่ขึ้นมา dan aku ketahui akan dalil leka kuก็ได้ค้นคว้ากับบรรดาหลักฐาน30 tahun 30 ปีdaripada bercara aku dengan ilmunyaที่กูได้ค้นคว้าด้วยกับวิชาความรู้ของกลุ่มมุอ์ตะซิละห์เลยก็จะเรียกในขัดออกมาจากแนวหลักการยึดถือของมุอ์ตะซิละห์นะแล้วก็เอาหลักฐานอ้างอิงมาออกมาแล้วก็มาตั้งรูปแบบมัสอะละห์ไหมในแผนกการยึดถือของกลุ่มมุอ์ตะซิละห์ maka sabdanya Rasul sallallahu alaihi wasallam jika tiada aku ketahuiถ้าหากว่ากูไม่รู้ bahwasanya Allah Ta'ala menolong akan dikau แน่นอน Allah Ta'ala นั้นจะช่วยเหลือกับมึง dengan penolongnya ด้วยกับการช่วยเหลือของแก tiada aku suruh akan dikau โดยที่กูไม่ได้ใช้กับมึงเข้าใจไหมนี่ประโยคนี้ถ้าว่ากูไม่ใช่ก็คืออัลลอฮฺตะอาลาต้องดลจิตดลใจให้มึงทำนั่นนบีจีพูดปานนั้นนะในความฝันของแก kemudian maka yago iyo หลังจากนั้นอบูฮัสซันก็ตื่น daripada tidurnya จากการนอนของแก maka berkata iyo Abu Hasan ก็พูดว่า maka tiada kemudian daripada yato yang sebenar ไม่มีอะไรเลยภายหลังจากความชัดเจนแล้วเมื่อเล่นกันเสือสะยกเว้นความลุ่งทาง kemudian maka mengambil akan beberapa hadis หลังจากนั้นแกอบูฮัสซันก็ได้นำบรรดาหลักฐานจากหะดีษนบี
yang menulungkan akan i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaahมารวบรวมเป็นตำรับตำราเป็นหลักการศรัทธาของอัลลุซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์แยกออกมาจากโบนูเลยมุอ์ตะซิละห์นี่มันใช้คำว่าอัลลุซุนนะฮ์ล่ะมันเองก็มันใช้คำว่าอัลลุซุนนะฮ์เหมือนกันแต่ว่าอิหม่ามอบูฮัสซันนี่แกมาแต่งเรียบเรียงหลักการอีมานไม่เลยใช้คำว่าหลักการอีมานของอัลลุซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์yang dapat pada melihat akan Allah Ta'ala pada hari kiamatไม่ใช่ถูกไหมยังdatang ที่จะถูกนำมาpada melihat ให้ในการมองเห็นที่จะถูกนำมาให้เห็นใครนำมาakan Allah เรื่องนี้กันเรื่องนี้มุอ์ตะซิละห์ปฏิเสธกันเรื่องการนำมาเรื่องนี้แหละเรื่องที่บอกว่าการเห็นอัลลอฮ์ตะอาลาในวันกิยามะฮ์dan hadis memberi syafaah Nabi sallallahu alaihi wasallam และหะดีษที่บอกว่านบีจะให้การช่วยเหลือกับอุมมะห์ของแกในวันกิยามะฮ์ด้านlainnya masalahอื่นๆเลยที่มุอ์ตะซิละห์ว่าไม่ได้ไม่มีไม่เป็นอะไรแบบนั้นmaka ditolongkan oleh Allah dengan petulungnya Allah Ta'ala ก็ได้ทำการช่วยเหลือกับแกmaka adalah ia membukakan daripadanyaดังนั้นแท้จริงแล้ว adalah ia Allah Ta'ala นั้น membukakan ได้ทำการเปิดให้ daripadanya Abu Hasan เปิดให้ Abu Hasan beberapa bicara ด้วยกับไล่อะไรเล็กไล่แนวทางdan beberapa dalil และก็ไล่หลักฐาน dan burhan กับหลักฐานเหมือนกันburhan กับดาลิลนี่ความหมายเดียวกัน yang tiada pernah ที่ไม่เคยได้ยิน daripada syekhnya sekali-kali จากครูของอบูฮัสซันรุ่นก่อนไม่เคยมีใครได้ยินเลยคำพูดพันนี้มัสอะละห์พันนี้dan tiada pernah dilihat และไม่เคยมีการเห็นไม่เคยมีการบันทึกdi dalam kitab ของบรรดาครูของมันรุ่นก่อนkemudian หลังจากนั้น lejap iyo daripada mata manusia pada rumahnya lejap ni แปลว่าพูดดิ ได้ให้ตัวไป ยบเลยเนาะ ยก kemudian หลังจากนั้นอบูฮัสซันนี่lejap iyo แกก็ได้ให้ตัวไปคือเรียกง่ายๆคำว่าให้ตัวตรงนี้คือไปอยู่ในบ้านนั่นแหละไม่ได้ออกไปไหนคือคนอื่นนะเขาท คือว่าเข้าไปเพื่อที่จะคิดเรื่องนี้เพื่อที่จะคิดคนเรื่องนี้เพราะนั้นเมื่ออิหม่ามชาฟิอีวันก่อนนะที่เขามาถามแกว่าใส่ตรงตามมัซฮับที่แกอยู่ในบ้าน3 วัน 3 คืนไม่ออกไปไหนเหมือนกันนี่กับอบูฮัสซันนี่อบูฮัสซันนี่เข้าไปอยู่ในบ้านไม่มีการมองเห็นโดยสายตาของมนุษย์pada rumahnya ในบ้านของแก15 hari 15 วันkemudian keluar ia kepada masjid jami' หลังจากนั้นหลังจากครบ15 วันนี้แกก็ออกมามีคนมาพบแกอยู่ในมัสยิดยามิกับมัสยิดนั่นแหละ dan ia lekeก็ได้ขึ้นke atas mimbar ขึ้นไปบนมิมบัรyang khutbah dan berkata ia แกก็ได้พูดว่า hey segala manusia โอ้มนุษย์ทั้งหลาย sesungguhnya แท้จริงแล้ว adalah gaibku ที่กูให้ไปนี่ daripada kamu masa ini จากพวกสู้ในเวลานี้เวลาที่ผ่านมาเดียวนี่แหละ kerana bahwasanya สาเหตุที่กูให้ไปนี่เพราะว่ากูtidak ได้ทำการพินิจพิจารณา akan beberapa dalil กับบรรดาหลักฐาน maka aku dapat เมื่อกูคิดนี่กูก็ได้พบว่าaku dapat เมื่อกูคิดนั้นกูก็ได้พบว่า bersama-sama pada aku มีอยู่ที่กู beberapa dalil ด้วยกับไล่หลักฐาน yakni berluanan dalil tiada dapat aku ที่กูนี่เขาเรียกว่าได้ล่ะที่กูนี่ภาษาเราว่าที่กูนี่คิดไม่ออกที่กูนี่ติด
Nah, tiada dapat aku hendak lebih sesuatu daripada satunya. Nah, tiku korek wade hendak lebihไม่สามารถที่คิดได้ Nah, dan aku minta penunjuk daripada Allah Ta'ala. Nah, leku kadai thamkan kho khamชี้แนะ จาก Allah Ta'ala. Maka menunjuk akan daku. Dangnan Allah Ta'ala kadaiชี้แนะ kapku kepada i'tikad yang sebenar ไปสู่หลักการศรัทธาที่ถูกต้อง Maka aku taruhkan di dalam kata kitabku. Nah, leku kadai thamkanบันทึกตาโรกันใส่มันไว้ในกิตาบของกูini kitabของกูนี่ dan sesungguhnya le tie jing le telah aku tinggalkan kuได้ละทิ้ง daripada segala ilmu จากบรรดาวิชาความรู้ yang ada aku ที่มีให้กับกูก่อนหน้านี้นั้นอิอติกอดกันเดียวได้ยึดถือกับมันก็คือวิชาความรู้ของมุอ์ตะซิละห์ seperti aku tinggalkan กูทิ้งวิชาความรู้ของมุอ์ตะซิละห์เหมือนกับกูได้ทิ้ง daripada kain ini จากผ้าผืนนี้เข้าใจนะสัตว์ถุมไปเลยเลย maka ditinggalkan kain yang ia pakai. Nah, Abu Hasan ke kadai ทิ้งผ้าที่แกสวมใส่ yang ada padanya ที่มีอยู่แกก็คือผ้าที่แกสวมใส่ dan dilutarnya และแกได้ขวางผ้าผืนนั้นสิ Kemudian หลังจากนั้น maka diangkatkan kitab yang ia karang 15 วันที่แกสูญไปนะ แกก็ได้ยกหนังสือของแกที่แกได้ทำการแต่งขึ้นมา atas mazhab ahlus sunnah บนแนวทางมัซฮับของอาลุสซุนนะห์ kepada manusia ให้กับมนุษย์ที่อยู่ในสุเราเลยนะเห็น Maka adalah ia pertama-tama ดังนั้นโดยเหตุการณ์นั้นแหละเลยนับว่าอบูฮัสซันนั้นเป็นคนยุคแรกๆคนแรกๆ orang yang mengedarkan ilmu aqaid คนที่ได้ทำการเรียบเรียงวิชาอากอเอดวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของหลักการศรัทธา atas jalan kitab บนการบันทึกในกิตาบเป็นเล่มคนแรกๆเหมือนกัน dan sunnah yakni kama sunnah mengikut Quran dan hadis dan ijma' sahabah yang dahulu yang soleh-soleh และก็คำว่าสุนนะด้วยการตามแนวทางของกุรอานหะดีษและอิจมะของซอฮาบะห์ yang dahulu sahabahรุ่นก่อนๆ yang soleh-soleh sahabahที่ดีๆ maka jadi henolah segala ahli i'tizan maka jadi henolah ดังนั้นดังการทุก segala ahli i'tizanบอกกันดิแปลว่าเพิ่นตัวออกจากครูอาจารย์ บรรดาคือแกนี่ทุกเฮโนทุกมองว่าตอยต่ำเพราะถือว่าแกนี่เป็นคนที่เขาเรียกอะไรลางครูเลยสิทธิ์ลางครูอาลินเอติซานนี่เพราะว่าแกสัตว์เลยเรียนวิชาความรู้ของครูแกว่าแต่ว่ากูนี่กูจีนับถือบันนี้แล้วชูให้โบนูเลยพอพูดปนันควับโบนูก็เฮโนแกเลยดูทุกแกว่าแกนี่เป็นกลุ่มคนที่ละลางครู dan namanya และชื่อของมันชื่อของอิลมูอุสุลุดดีนเด็กเดียวนี่ก็คืออิลมุตเตาฮีดหนึ่งเขาเรียกอิลมุตเตาฮีด dan อิลมุซิฟาตหรือว่าเรียกว่าอิลมุซิฟาต dan อิลมุอะกออิดเรียกอิลมุอะกออิด dan อิลมุอุสุลิดดีนเรียกว่าอิลมุอุสุลิดดีน dan อิลมุนกะลามเรียกว่าอิลมุนกะลามก็ได้ maka sekaliannya itu ดังนั้นทั้งหมดที่กล่าวมาเด็กเดียวนี้ Namo ilmu ini เป็นชื่อของความรู้วิชานี้เฉพาะสาขาวิชานี้อาลุนอิอ์ติซานเดี๋ยวครบเลยต้องหาปากกามามั่งเดี๋ยวนับปากกากูได้เขียนมั้งไงเรากิตาบไม่นี่ต้องโดบิดไว้มั้ง
Maka sebab dinamakan ilmu kalam, ini sahihที่เขาเรียกวิชาอุซูลุดdin wa ilmu kalam ni kerana kebanyakan bercaranya เพราะว่าส่วนมากที่มีการค้นคว้าเรียบเรียงในเรื่องของวิชาอุซูลุดdin ni pada kalam เขาเที่ยงกันเรื่องsifat kalam สมัยก่อนเรื่องนี้วิชาอุสลุดดีนนี่ที่เป็นปัญหามากสมัยก่อนนี่เขาเที่ยงกันเรื่องซีฟัตกาลัมของอัลลอฮ์เห็นเขาจะเรื่องซีฟัตอื่นนี่ไม่เคยมีใครเห็นต่างกันเท่าใดแต่โดยเรื่องซีฟัตกาลัมนี่บรรดาตุครูสมัยก่อนก็โลกันเรื่องซีฟัตกาลัมบาฮัสกันมาเรื่องซีฟัตกาลัมนี่เขาฮัสกันเรื่องเขาขัดแย้งกันว่าเพื่อเรื่องซีฟัตกาลัมadaก็iyo sifat kalamมันkodem เป็นkodem ไหมatau hadis หรือว่าเป็นของไหมเขาเที่ยงกันบรรนั้นนี่เขาbahasกันdan beberapa fitnah segala manusiaและบรรดาฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นให้กับบรรดามนุษย์surah mengatakan Quran itu makhluk ni kumudaว่ามันนั้นว่าจริงๆแล้วชายให้มนุษย์นี่พูดว่ากุรอานนี่คือมักลุกกุรอานนี่เป็นของไม่เลยคำว่ากุรอานเป็นมักลุกขนาดที่พูดตรงนี้ไอ้กุรอานที่เราเห็นนี่ที่เด็กๆอยู่อ่านนี่ไอ้นี่มักลุกไอ้กุรอานนี่ไอ้นี่มักลุกแต่ที่เขาเล่งว่าที่โกเดมนี่คือกาลามของอัลลอฮฺตะอาลาหรือไม่ใช่กุรอานที่อยู่ในดาตนี้ไม่ใช่ที่โกเดมนี่seperti diriwayahkan daripada Ahmad bin Nadar Al-Khazai เหมือนกับสิ่งที่ได้รายงานโดยท่านอัลมัดบินนาดอร salah seorang ulama ahlul hadisแกนี่เป็นหนึ่งจากบรรดาอุลามะhadis diseru akan dia oleh adaนะ Wa'ik mana nih wasik kepada berkata dengan khalqul Quran maka angan iyoเข้าใจไหมนั่นพนันใช่ไหมคนนี้นะวาซิกแปลว่าเพื่อแปลว่าคนมุตะซิละแปลว่ามุตะซิละฮะanu berapa dia wazik walayo walayo him kianไปก่อนhim เป็นอุลามะหะดีษคนหนึ่งdiseru akan dia แกได้อวดอ้างกล่าวอ้างประกาศoleh wasik ด้วยกับบรรดากษัตริย์ในเมืองนั่นแหละไปอวดอ้างว่าเพื่อ kepada barang kata dengan khalqul Quran ว่ากุรอานนี่เป็นมักลุกเรียกบรรดากษัตริย์มาว่าแกนี่ทำกุรอานได้ไปนั้นใช่ไหมเรียกบรรดากุรอานไปเรียกบรรดากษัตริย์มาจึงจะให้เขาแรงว่าอะไรเป็นมักลุกเลยกุรอานนี่เป็นมักลุกmaka angan iyo เข้าใจนะดังนั้นใครก็ตามที่ปฏิเสธเข้าใจเนาะคนที่ปฏิเสธว่ากุรอานไม่ใช่มักลุกนี่ maka dikeratkan lehernya ก็ให้กษัตริย์นี่สั่งให้ตัดคอเข้าใจมั้ย dan diguntingkan kepalanya leka ให้ตัดหัว pada Baghdad ในเมืองบักดาดสมัยนั้นdan disuruh orang gunting ngapain kok gunting ni jing pe watat gunting gamuk mana tat pum disuruh orang tangguh dan memalingkan mukanya daripada kiblat เห็นไหมเลยก็สั่งให้กษัตริย์นี่ใช้ให้กับคนในเมืองนั้นtangguh นั้นแปลว่าหันออก memalingkan muka ให้หันหน้าออก daripada kiblat หมายถึงว่าให้หันไปกิบลัดทิศอื่น
maka mengkhobatkan yang menanggu itu mereka kau ni nanใดบรรดาคนที่ต้องคือว่าหันตามถ้าไม่ตามต้องตายล่ะเข้าใจไหมซึ่งทีนี้ไอ้โบที่หันตามนี่โบนี้ก็คือว่าเช่าเลยคือประกาศดังเรื่องนี้นะมันเช่าเกิดประโดว่าสิกนะ มาที่วิจิกุล ไปยังคนที่ชื่อวาสิกนี่อุลามะคนหนึ่งbahwasanya ia melihat pada malam berpaling ia sendirinya ke kiblat dengan mukanya dan membaca akan surah Yasin dengan lidah yang sahih. Wasikคนนี้นี่มันได้เห็น pada malam ในกลางคืนมันได้เห็นอะไรล่ะ berpaling ia ในขณะที่มันหันไปโดยตัวของมันเองke kiblat มันหันไปทิศกิบลาตด้วยตัวของมัน dengan mukanya มันหันหน้ามันทีนี้มันหันไปกิบลาตทำอะไรล่ะวาสิกนี่ก็ไม่รู้จะทำหรือแล้วก็ขอดุอาเลยอามัยทีนี้อามัยของมันนั้น dengan membaca akan surah Yasin dengan lidah yang sahih มันก็อ่านยาซีนด้วยกับลิ้นที่ฟาเซลิ้นที่ชัดเจน dan pada satu riwayah และอีกในสายรายงานหนึ่งบอกว่า membaca iyo man wasik nan manได้อ่าน alam ahsiban nasa ayyatraku ayyakulu amina wa hum la yaftanuna นี่สายรายงานหนึ่งบอกว่าอ่านayatนี้ dan gojoh ilmu ini และgojoh วิชาความรู้เขาเรียกอะไรgojohนี่ความประเสริฐความประเสริฐเลยนะgojohนี่ตรงเดียวฮะความประเสริฐและความประเสริฐของวิชานี้ artinya arti gojoh ni kelebihan คือความประเสริฐ membedakan antara beberapa aqaid yang sahih เป็นการแยกแยะระหว่างหลักการศรัทธาที่ถูกต้อง dengan yang fasid ด้วยกับหลักการศรัทธาที่ผิด yakni คือ diketahui akan yang sahih ทำให้เรารู้ว่าหลักการศรัทธาใดถูกต้อง dengan yang binasa หรือว่าหลักการศรัทธาในที่เสียหาย kerana hukumnya ilmu ini เพราะว่าหุกุมของวิชาอุสุลุดดีนนี่ wajibun aini วาญิบไอนีวาญิบไอนีนี่เขาเรียกว่าวาญิบบนตัวใครตัวมันวาญิบที่ทุกคนต้องเรียนต้องรู้ atas tiap-tiap orang yang mukallaf บนทุกๆคนที่เป็นมุกัลลัฟ dan ialah awan ilmu yang ditanya daripadanya lekman wisha usuluddin ni เป็นวิชาแรกเป็นสิ่งแรกการศรัทธาที่ถูกต้องนี่เป็นสิ่งแรกที่จะต้องถูกทำ akan manusia กับมนุษย์di dalam kuburnya ในกุโบร์ของมัน dan adalah lekmi Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda ta'allamu hujjatakum fa innakum mas'uluna hujjah แปลว่าหลักฐานNabi บอกว่าเพื่อ belajar kamu สู้จงเรียน akan hujjah กับบรรดาหลักฐานของพวกสู้ maka bahwasanya kamu ditanyakan kamu แท้จริงแล้วพวกสู้จะถูกถามกับบรรดาหลักฐานในการเชื่อของพวกสู้นั้น sekalian ทั้งหมด pada hari kiamah ในวันกิยามะฮ์ wallahu a'lam alam ahsiban nasa ayatraku in yakulu aminan wa hum la yaftanuna วาสิกนี่ เป็นการสัตว์กันเลยนะบางคนหมดซิลล่ากัน ผมเรียนอุซุยเดี๋ยวต้องเคี้ยวมาเลย แต่ว่าอุซุลเล่มนี้ลึกนะ
ลึกนี่ มันยากที่กูตัวพ่อทุกเล่มในกีฬา อืม มันจะยาก